บรรยากาศครับแล้วได้กดหรือเปล่าโอ้โหเป็นประตูครับแล้วเป็นบ้านฉางขึ้นนำ2-1ครับโอ้โหในช่วงท้ายเกมครับและยองลีกครับ VIP ครับรุ่นอยู่50ครับขึ้นครับท่านอาจารย์บอมครับให้ดูบรรยากาศครับแดดกำลังมาเลยครับ